เป็นคนหนึ่งที่มีปมมากตอนเด็กแล้วเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยความมั่นใจมันหายไปพอหลังจากนั้นมาค่อนข้างเก็บตัวพบกับมิวสุภสิทธิ์กับเรื่องราวในชีวิตว่ากว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างเราเป็นคนที่ทุกคนมองว่าอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีแต่ว่าพอมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบการเรียนเราลดลงแล้วเราขี้เกียจไงเราก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือเวลาพูดตรงๆเราเป็นคนขี้เกียจมากๆแล้วแบบทุกคนคาดหวังมากๆมันจะมีความแบบสังคมพ่อแม่เวลารวมญาติก็จะแบบบอกว่าเดี๋ยวลูกฉันเก่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วพอเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่อย่างที่เขาพูดพอหลังจากนั้นมาค่อนข้างเก็บตัวแบบกิจกรรมอะไรอาจารย์ให้ทำก็ไม่อยากทำเป็นหัวหน้าห้องก็แบบหลบเลยไม่อยากทำอะไรเงี้ยไม่อยากเป็นมีช่วงประถมแบบปลายช่วงม.ต้นอะไรเงี้ยเก็บตัวมากๆก็เหมือนเรามีโลกส่วนตัวของเราอะที่ไม่ต้องมีใครมาคาดหวังในตัวเราอะไรเงี้ยถ้างั้นมันจะมีแบบ turning point ยังไงที่เราแบบออกมาจากจุดนั้นได้คะตอนช่วงม.ปลายเราไม่มีน้องคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งแล้วเราอยากเป็นแบบเขาบ้างก็เลยค่อยๆเปลี่ยนตัวเองค่อยๆลองกล้ากระโดดข้ามกำแพงออกมาหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเปลี่ยนตัวเองเวลาอาจารย์มีอะไรอยากให้ลองทำก็ลองทำแต่ถึงเวลาตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าเราก็เป็นคนขี้กลัวอยู่การที่เราแบบหายไปเป็นหลายปีมากๆคือเข้าใจคนที่แบบตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นจริงๆแต่เราไม่เคยมองตัวเองเลยว่าสิ่งที่เราทำอะเราชอบจริงๆหรือเปล่าคือบางครั้งแค่เราพอใจกับสิ่งที่เราทำอะมันก็พอแล้วนะมันไม่ต้องขนาดว่าต้องให้ทุกคนพอใจหรอกหลังจากนั้นคือคิดเลยว่าถ้าสุดท้ายแล้วเราทำเต็มที่แล้วเราพอใจกับมันไม่ต้องไปสนใจคนอื่นตอนนั้นในเมื่อเราฟูลฟิลกับตัวเราเองแล้วแฮปปี้แล้วพอแล้ววงการบันเทิงตอนเข้ามาเนี่ยผมเริ่มเข้ามาช่วงประมาณม.5 ม.6 ประมาณนี้ครับถ้ารวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ11ปีได้แหละเหมือนเราไปเรียนพิเศษตามปกติที่แถวสยามนี่แหละแล้วก็มีโมเดลลิ่งมาเจอครับผมต้องบอกว่าแคสโฆษณาเยอะมากๆจริงๆประมาณ100 กว่างานได้เลยครับที่ได้จริงๆน่าจะประมาณคือไม่ถึง10ประมาณเนี้ยหลักประมาณ10นิดๆแล้วตอนนั้นความรู้สึกของเราเป็นยังไงคะโอ้ตอนนั้นนี่เฟลมากๆเพราะเราก็รู้สึกว่าทำไมเราไปแคสทุกๆวันเลยก็ไม่ได้สักทีการที่เราไม่ได้อะไม่เคยมีใครบอกนะเราไม่ได้เพราะอะไรเราผิดพลาดตรงไหนไม่รู้เลยจริงๆงานพวกนี้ไม่รู้จริงๆแต่เราไม่เคยตอนนั้นคือไม่เคยมองที่ตัวเองเลยครับว่าจริงๆแล้วเราจะเป็นนักแสดงความสามารถในการแสดงเรามีมากพอหรือเปล่าพอเรามานั่งรีเช็คกับตัวเองเรารู้สึกว่าเราโทษคนอื่นไปมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเรารู้สึกว่าเราลองมาดูที่ตัวเองดีกว่าว่าตัวเราเก่งพอหรือยังหลังจากนั้นบุ๊กก็เลยแบบเริ่มต้นใหม่เลยก็คือไปสมัครเรียน acting ครับผมเริ่มเรียนจากคลาสแรกเลยคลาสเบสิกเลยแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆตอนนั้นแบบเรียนทุกวีคประมาณเกือบ2 ปีได้ครับผมก็คือเหมือนทุกวันเนี่ยเราอยู่กับการแสดงตลอดแต่พอเราไปฝึกมาประมาณ2 ปีได้พอหลังจากนั้นมาแคสอะไรก็ผ่านหมดเลยนะทั้งตัวโฆษณาด้วยแล้วก็ได้มาเล่นซีรีส์ครับผมแล้วก็มาตอนนี้จนเรารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเท่ดีเหมือนกันเลยโอ้โหเท่แน่นอนค่ะการเป็นนักแสดงมันเท่เหมือนกันนะการที่เราได้รางวัลเหมือนแบบอยู่ในจุดที่เราได้รางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมมันคงเท่มากๆเราก็เลยเซตโกนั้นขึ้นมาว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้เป็นนักแสดงจริงๆแล้วเราอยากได้รางวัลนี้มากๆรางวัลที่เราทุ่มเทกับบทมาตลอดแล้วเราแบบได้รับว่าบทเนี่ยที่เราเล่นเราได้นักแสดงนำยอดเยี่ยมเลยนะโดยส่วนตอนนี้มันเป็นโกอยู่ตอนนี้ครับผมทางครอบครัวเราแบบพูดยังไงกับเราซัพพอร์ตเราไหมเวลาที่เราบอกว่าแบบเราสนใจด้านนี้นะคุณแม่เนี่ยค่อนข้างซัพพอร์ตครับผมแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะไม่เลยคุณพ่อก็จะเป็นแนวแบบเรียนก่อนสิเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนสิเขาก็บอกว่าเนี่ยงั้นก็เรียนให้จบก่อนนะแล้วค่อยทำจริงจังเราก็รู้สึกว่าไม่ป๊าเราแบบเราแบ่งเวลาได้เราก็สามารถเรียนไปด้วยได้แล้วก็ทำงานไปด้วยได้มันก็เลยต้องพิสูจน์ให้เขาดูแหละว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆครับผมเวลาที่พี่มิวเจอปัญหารับมือกับมันยังไงคะสุดท้ายแล้วถ้าเราทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วผลจะออกมายังไงก็เราทำเต็มที่แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น process หรือว่าเป็น error ที่เราไม่สามารถควบคุมแบบปัจจัยภายนอกได้สิ่งที่เราควบคุมได้คือปัจจัยภายในตัวเราเองเพราะหลังจากนั้นปุ๊บ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเจอเรื่องไม่ดีมาหรือว่ามีความผิดหวังหรือว่าไม่เป็นไปตามที่หวังสุดท้ายเราหวังหรือเปล่าเราหวังแค่เราทำเต็มที่อะเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่เราฟูลฟิลในทุกๆงานเราแฮปปี้กับการทำงานพอแล้วอยากจะให้แบบสรุปนิดนึงว่า take home message สำหรับน้องๆที่ดูอยู่คืออะไรบ้างคะ อยากให้หลายๆคนเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูเราเจอปัญหาเนี้ยเราโทษคนอื่นมากไปหรือเปล่าเราได้มองตัวเองหรือยังว่าความจริงแล้วตัวเราเองสามารถพัฒนาไปได้ในทางทิศทางไหนบ้างนะสามารถปรับปรุงอะไรยังไงได้บ้างก็อยากให้น้องๆเนี่ยลองรีเช็คตัวเองดูนะครับผมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากใครบ้างแล้วก็สิ่งที่เกิดจากตัวเราเองอ่ะเราสามารถปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงมันได้บ้างครับเรื่องการเปรียบเทียบจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหลายๆคนก็เป็นแหละผมรู้สึกว่าแต่ว่าการที่สุดท้ายแล้วคุณแบบมองย้อนกลับมาแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ตัวคุณพัฒนาไปด้วยนะแล้วก็ไม่เอาใจเราไปอยู่ที่คนอื่นให้ลองกลับไปแล้วก็ดูว่าตัวเราในเมื่อวานเนี้ยเราสมมติว่าถ้าเราอยากเป็นนักแสดง acting skill เราเก่งกว่าตัวเองในเมื่อวานหรือเปล่าคุณอยากแบบตั้งใจเรียนความรู้ของคุณเพิ่มเติมจากเมื่อวานแล้วหรือยังก็ลองกลับไปรีเช็คดูครับผมข้อต่อไปความคาดหวังครับทุกคนเป็นแน่นอนแล้วก็หลายๆคนเป็นแล้วก็ถูกตั้งคาดหวังจากคนอื่นด้วยนะอยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังอยากให้ทุกๆคนเนี่ยทำเต็มที่ในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วคุณก็จะไม่คาดหวังเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณทำเต็มที่แล้วเรื่องการขอบคุณตัวเองแล้วกันอย่างแรกเลยไม่ได้อะไรนะจะนอนหลับฝันดีหรือว่าวันนี้เราทำอะไรสำเร็จมาบ้างนะการทำงานสำเร็จการเรียนไปแล้วหรือว่าแค่คุณแบบอยู่มาถึงตอนนี้ก็ลองขอบคุณตัวเองดูครับผมขอบคุณพี่มิวมากนะคะที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จในวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็มีข้อคิดดีๆหลายๆข้อนะคะที่มาฝากทุกคนในวันนี้เลยขอบคุณพี่มิวมากนะคะ